บนโลกของเรานี่นะครับเต็มไปด้วยเรื่องราวมหัศจรรย์มากมายแต่เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าจะมีอะไรที่น่าทึ่งไปกว่าสิ่งมีชีวิตที่เล็กมากๆจนแทบมองไม่เห็นแต่กลับมีพลังมหาศาลพอที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบของเราได้วันนี้แหละครับเราจะมาทำความรู้จักกับวูลเฟียพืชจิ๋วที่อาจจะกำลังสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราอยู่ก็เป็นได้และนี่คือคำตอบครับสิ่งที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละหลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีในชื่อบ้านๆว่าผำหรือไข่น้ำใช่ไหมครับแต่ว่าชื่อสากลของมันก็คือ Wolffia หรือ Wolffia และเจ้าพืชชนิดนี้แหละครับคือเจ้าของสถิติพืชดอกที่เล็กที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการเล็กขนาดไหนน่ะเหรอครับเพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับลองนึกถึงปลายเข็มหมุดสักอันดูสิครับเจ้าผำแต่ละต้นเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าปลายเข็มหมุดซะอีกคือเล็กกว่า1มิลลิเมตรดังนั้นการที่เราจะมองเห็นมันเป็นแพรสีเขียวๆสวยๆแบบนี้ได้เนี่ยต้องใช้พวกมันนับร้อยนับพันต้นมารวมตัวกันเลยทีเดียวครับและตรงนี้เลยครับคือความย้อนแย้งที่มันน่าทึ่งที่สุดจากขนาดที่เหมือนกับธุลีผงเนี่ยใครจะไปเชื่อล่ะครับว่ามันอาจจะเป็นคำตอบของปัญหาที่ใหญ่ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิกฤตอาหารความมั่นคงทางอาหารหรือแม้กระทั่งอาจจะพาเราไปสู่อวกาศได้เลยเอานะครับในส่วนแรกนี้เรามาไขความลับไปพร้อมๆกันดีกว่าว่าทำไมกันนะทำไมเจ้าพืชจิ๋วขนาดนี้ถึงได้รับฉายาว่าเป็นยักษ์ใหญ่สีเขียวได้เราไปดูคุณสมบัติที่ซ่อนอยู่ในตัวมันกันเลยครับอย่าเพิ่งให้ขนาดของมันหลอกเราได้นะครับเห็นเม็ดเล็กๆแบบนี้เนี่ยข้างในอัดแน่นไปด้วยโปรตีนสูงถึง 20-30% เลยนะครับซึ่งเทียบเท่ากับถั่วเหลืองได้สบายๆเลยและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือมันมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบถ้วนเหมือนกับที่เราได้จากเนื้อสัตว์เลยครับแต่กลับมีไขมันกับแป้งน้อยมากๆโอ้โหนี่มันคือซุปเปอร์ฟู้ดในร่างจิ๋วของจริงเลยนะเนี่ยแล้วถ้าเราจะพูดถึงความเร็วในการเติบโตแล้วก็ต้องบอกเลยว่าแทบไม่มีใครสู้มันได้ครับในสภาวะที่เหมาะสมและสมบูรณ์แบบที่สุดเนี่ยมันสามารถเพิ่มจำนวนตัวเองเป็น2เท่าได้ภายในเวลาแค่16ชั่วโมงเท่านั้นเองครับลองนึกภาพตามสิครับว่ายังไม่ทันจะข้ามวันดีเลยเรามีพัมเกิมขึ้นมาอีกเท่าตัวแล้วมันเป็นความเร็วที่น่าเหลือเชื่อจริงๆครับแล้วคำถามก็คือมันทำได้ยังไงอะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังความเร็วที่น่าทึ่งขนาดนั้นคำตอบทั้งหมดครับมันซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายที่เรียบง่ายแบบสุดขั้วของโครงสร้างร่างกายมันเองนี่แหละครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจคำศัพท์ทางเทคนิคนิดนึงนะครับนักวิทยาศาสตร์จะเรียกทั้งตัวของมันว่าฟรอนต์หรือฟรอนนั่นก็เพราะว่ามันไม่มีส่วนที่เรียกว่ารากลำต้นหรือใบเหมือนพืชที่เราคุ้นเคยกันทุกอย่างถูกย่อส่วนและรวมเอาไว้ในก้อนกลมๆเล็กๆนี้ทั้งหมดแล้วครับนี่คือกลยุทธ์ชั้นยอดของมันเลยครับนั่นก็คือการทิ้งทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปให้หมดมันไม่ต้องมาเสียเวลาเสียพลังงานไปกับการสร้างรากที่ซับซ้อนหรือสร้างลำต้นสูงใหญ่แต่มันสามารถทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดที่มีแบบ 100% ไปที่เป้าหมายเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการแบ่งตัวและเพิ่มจำนวนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และวิธีการขยายพันธุ์ของมันก็เรียบง่ายไม่แพ้กันเลยครับมันใช้วิธีที่เรียกว่าการแตกหน่อซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆมันก็ทำงานเหมือนกับเครื่องถ่ายเอกสารทางชีวภาพดีๆนี่เองครับคือค่อยๆสร้างตัวโคลนนิ่งของตัวเองออกมาเรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่าวิธีนี้มันเร็วกว่าการต้องรอผสมเกสรแล้วก็สร้างเมล็ดพันธุ์แบบพืชชนิดอื่นแบบเทียบกันไม่ติดเลยครับเอาล่ะครับพอเรารู้ถึงศักยภาพอันน่าทึ่งกับมันแล้วคำถามต่อมาที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือแล้วถ้าเราจะเลี้ยงมันล่ะจะต้องทำยังไงให้ได้ผลดีที่สุดมาครับเรามาดูสูตรสำเร็จของมันกันเลยสิ่งแรกเลยที่ต้องรู้และสำคัญมากๆก็คือไม่ใช่ผำทุกชนิดจะเหมือนกันนะครับการเลือกสายพันธุ์ให้ถูกกับพื้นที่ของเราคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดสำหรับบ้านเราประเทศไทยที่มีอากาศร้อนชื้นแบบนี้สายพันธุ์ที่ชื่อว่า Globosa คือคำตอบสุดท้ายครับเพราะมันเป็นสายพันธุ์พื้นถิ่นที่นี่เลยมันทนร้อนได้ดีเยี่ยมซึ่งจะต่างจากสายพันธุ์อาไรซ่าที่จะเหมาะกับพื้นที่เขตหนาวมากกว่าตารางนี้สรุปปัจจัยสำคัญทั้งหมดเอาไว้ให้แล้วนะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ต้องการอะไรที่ซับซ้อนเลยแต่มีหัวใจสำคัญอยู่2อย่างที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยก็คือ 1. น้ำต้องนิ่งหรือไหลช้ามากๆและ 2. ต้องมีสารอาหารอย่างไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสให้มันอย่างสม่ำเสมอก็เปรียบเสมือนการที่เราต้องคอยให้อาหารมันอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับแต่มีเรื่องหนึ่งครับที่ผมต้องขอย้ำเลยว่าสำคัญที่สุดและห้ามมองข้ามเด็ดขาดนั่นก็คือเรื่องของความสะอาดครับตัวของผำเนี่ยเปรียบเสมือนฟองน้ำเลยมันจะดูดซับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในน้ำเข้าไปโดยตรงถ้าแหล่งน้ำที่เราเลี้ยงมันสกปรกมีสารปนเปื้อนมันก็จะสะสมสารพิษเหล่านั้นเข้าไปในตัวมันด้วยดังนั้น
หากเราจะผลิตเพื่อการบริโภคต้องเลี้ยงในระบบปิดที่สามารถควบคุมคุณภาพน้ำได้แบบ 100% เท่านั้นนะครับนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยเมื่อเราเข้าใจวิธีการเพาะเลี้ยงที่ถูกต้องและปลอดภัยแล้วทีนี้เราลองมามองไปข้างหน้ากันบ้างครับว่าเจ้าพืชจิ๋วชนิดนี้มันจะสามารถพาเราไปสู่อนาคตแบบไหนได้บ้างทุกวันนี้โลกของเรากำลังต่อสู้กับโจทย์ที่ใหญ่มากๆข้อหนึ่งเลยนะครับคือเราจะหาโปรตีนจากที่ไหนมาเลี้ยงดูประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นทุกๆวันการทำปศุสัตว์แบบดั้งเดิมก็ใช้ทรัพยากรอย่างมหาศาลและนี่คือจุดที่วูฟเวียจะเข้ามาเป็นพระเอกเลยครับมันคือโรงงานผลิตโปรตีนที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆแต่ใช้พื้นที่และใช้น้ำน้อยกว่าอย่างเทียบกันไม่ติดเลยและข่าวดีมากๆก็คือประเทศไทยเรามองเห็นโอกาสตรงนี้ครับทางภาครัฐได้บรรจุผามเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ชาติที่เรียกว่า BCG Model ซึ่งก็คือการนำเทคโนโลยีชีวภาพมาสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนตอนนี้เลยมีการส่งเสริมและวางมาตรฐานการผลิตอย่างจริงจังเลยครับเพื่อที่จะผลักดันให้ผำของไทยกลายเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่ดังไกลไปทั่วโลกยังไม่หมดแค่นั้นนะครับศักยภาพของมันไปไกลกว่าที่เราคิดไปอีกเยอะเลยในงานวิจัยถึงกับบอกว่ามันอาจจะเป็นอาหารสำหรับอนาคตในอวกาศได้เลยนะครับพูดง่ายๆก็คือในภารกิจสำรวจอวกาศที่ต้องใช้เวลายาวนานเนี่ยนักบินอวกาศสามารถปลูกผำเพื่อเป็นแหล่งอาหารได้ด้วยตัวเองเพราะมันโตเร็วมากใช้น้ำน้อยแถมยังช่วยเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นออกซิเจนได้อีกด้วยโอ้โหเรียกว่าเป็นระบบช่วยชีวิตแบบครบวงจรในตัวเดียวเลยไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าจากพืชที่เราแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าจะมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ได้ถึงขนาดนี้มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่าหรือบางทีคำตอบของปัญหาความมั่นคงทางอาหารในอนาคตอาจจะไม่ได้มาจากสิ่งที่ใหญ่โตมโหฬารแต่อาจจะมาจากสิ่งเล็กๆที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนี่เองสวัสดีครับและขอต้อนรับเข้าสู่เกษตรงอกงามครับที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนทำการเกษตรในยุคใหม่สำหรับคนที่มองว่าการเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่แค่การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แล้วก็จบไปแต่เราจะมองลึกลงไปถึงการสร้างระบบการวางแผนและการปั้นธุรกิจให้มันเติบโตได้อย่างยั่งยืนบนผืนดินของเราเองครับผมเชื่อเสมอว่าคนไทยเรามีศักยภาพที่ไม่เป็นสองรองใครแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือการเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เอาหลักการทางธุรกิจเข้ามาปรับใช้เพื่อเปลี่ยนสถานะจากแค่คนปลูกให้กลายเป็นผู้ประกอบการอย่างเต็มตัวในเกษตรงอกงามเราจะมาเจาะลึกกันในทุกมิติเลยตั้งแต่นวัตกรรมใหม่ๆการจัดการฟาร์มแบบมืออาชีพไปจนถึงเรื่องการตลาดการสร้างแบรนด์เพื่อให้ผลผลิตที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจไปไม่ได้จบแค่ราคาหน้าสวนแต่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นและไปถึงมือผู้บริโภคที่เห็นคุณค่าของมันจริงๆและสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงพืชชนิดหนึ่งที่เล็กมากเล็กจนหลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยแต่ในโลกของอาหารแห่งอนาคตพืชชนิดนี้คือขุมทรัพย์ดีๆนี่เองครับและเราจะมาเรียนรู้วิธีปลดล็อกศักยภาพของมันไปพร้อมๆกัน 41.81% ตัวเลขที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะครับแต่มันคือตัวเลขแห่งโอกาสมันคือค่าโปรตีนสูงสุดในน้ำหนักแห้งที่งานวิจัยเคยทำได้ใน Wolfria globosa หรือผำที่เราคุ้นเคยกันดีนี่คือเป้าหมายที่ท้าทายมากและในขณะเดียวกันมันก็คือโอกาสทางธุรกิจที่มหาศาลสำหรับคนที่เข้าใจมันครับในยุคที่คนทั้งโลกกำลังมองหาโปรตีนจากพืชที่ยั่งยืนตัวเลขนี้มันก็เหมือนกับป้ายราคาพรีเมียมที่รอให้เราไปคว้ามาคำถามมันเลยไม่ใช่แค่ว่าเราจะปลูกผำยังไงแต่คือเราจะปลูกยังไงให้ได้โปรตีนสูงถึงระดับนี้ต่างหากและนี่แหละครับคือภารกิจของเกษตรงอกงามในวันนี้ที่จะพาไปดูทุกขั้นตอนอย่างละเอียดเพื่อเปลี่ยนความรู้ให้กลายเป็นรายได้ครับและนี่ก็คือหน้าตาของพระเอกของเราในวันนี้ครับ Wolfria globosa หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าผำหรือไข่น้ำนี่คือพืชดอกที่เล็กที่สุดในโลกนะครับขนาดแค่ปลายเข็มเท่านั้นเองแต่คุณสมบัติของมันนี่กลับสวนทางกับขนาดโดยสิ้นเชิงมันคือโรงงานชีวมวลจิ๋วที่โตเร็วมากสามารถเพิ่มจำนวนเป็น2เท่าได้ในเวลาแค่ 24-36 ชั่วโมงเท่านั้นเองและที่สำคัญที่สุดเลยคือสารอาหารข้างในที่มันน่าทึ่งมากทั้งโปรตีนวิตามินแร่ธาตุกรดอะมิโนจำเป็นมากันครบถ้วนทำให้มันกลายเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่วงการอาหารสุขภาพทั่วโลกกำลังจับตามองแต่หัวใจสำคัญที่อยากจะย้ำตรงนี้เลยก็คือไม่ใช่ผำทุกที่จะให้คุณภาพเหมือนกันศักยภาพที่แท้จริงของมันจะถูกดึงออกมาได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังและจัดการมันอย่างเป็นระบบเท่านั้นครับและนี่คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ครับเราจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น5ส่วนหลักๆด้วยกันเริ่มจากการทำความเข้าใจพื้นฐานก่อนว่าทำไมผำถึงเป็นแหล่งโปรตีนที่ทรงพลังจากนั้นก็จะไปเจาะลึกถึงเคล็ดลับการเลี้ยงเพื่อดึงโปรตีนออกมาให้ได้มากที่สุดตามด้วยเทคนิคการเก็บเกี่ยวแบบมืออาชีพที่ส่งผลกับคุณภาพโดยตรงต่อด้วยกระบวนการหลังเก็บเกี่ยวอย่างการอบแห้งและสุดท้ายคือการสร้างความน่าเชื่อถือและเพิ่มราคาด้วยใบรับรองผลแลบเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ในส่วนแรกนี้ก่อนที่เราจะไปดูว่าต้องทำยังไง เราต้องตอบคำถามให้เคลียร์ก่อนว่าทำไมพืชเล็กๆขนาดเท่าปลายเข็มแบบนี้ถึงกลายเป็นความหวังของวงการอาหารเพื่อสุขภาพ ถึงถูกเรียกว่าเป็นแหล่งโปรตีนแห่งอนาคต การเข้าใจเหตุผลตรงนี้จะทำให้เราเห็นภาพรวมและโอกาสทางธุรกิจที่ซ่อนอยู่ได้ชัดเจนขึ้นครับ เหตุผลหลักๆ ก็มีอยู่ 5 ข้อตามนี้เลยครับ 1 คือมันโตเร็วมากผลิตชีวมวลได้ในอัตราที่น่าทึ่ง 2 คือมันมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนในสัดส่วนที่เหมาะกับร่างกาย คล้ายกับโปรตีนจากเนื้อสัตว์เลย 3 คืออุดมไปด้วยสารอาหารรอง อย่างวิตามินและแร่ธาตุโดยเฉพาะธาตุเหล็กกับวิตามิน B12 ซึ่งปกติจะหาได้ยากในพืช 4 คือการเพาะเลี้ยงของมันเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้น้ำน้อยไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง แถมยังช่วยบำบัดน้ำได้ด้วย และข้อสุดท้าย คุณสมบัติทั้งหมดนี้ทำให้มันเหมาะมากที่จะนำไปเป็นส่วนผสมในอาหารฟังก์ชัน หรือ functional food ซึ่งเป็นตลาดที่กำลังโตแบบก้าวกระโดดไปทั่วโลกเลยครับ เอาละครับพอเราเข้าใจศักยภาพของมันแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการลงมือทำแต่ไม่ใช่แค่เลี้ยงให้มันรอดนะครับแต่เราจะเลี้ยงอย่างมีเป้าหมาย เพื่อสร้างผำที่มีโปรตีนสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะนี่คือจุดตัดสินมูลค่าในตลาดเลยสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ ปริมาณโปรตีนในผำมันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยนะครับแต่มันคือผลลัพธ์ทางวิทยาศาสตร์ที่เราในฐานะคนเลี้ยงสามารถควบคุมและเพิ่มมันขึ้นมาได้อย่างชัดเจนเลยครับกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกค่าโปรตีนสูงสุดมีอยู่ 4 ดอกด้วยกันครับ 1. คือการจัดการไนโตรเจนซึ่งนี่คือพระเอกของงานนี้เลย 2. คือการควบคุมแสงให้พอดี 3. คือความถี่ในการเก็บเกี่ยวที่ถูกต้อง และ 4. คือการรักษาสมดุลของธาตุอาหารโดยรวม ทั้ง 4 อย่างนี้ทำงานประสานกันเหมือนวงออร์เคสตราครับแต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นวาทยากรคอยควบคุมทุกอย่างซึ่งก็คือปัจจัยแรกการจัดการไนโตรเจนครับสไลด์นี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับมันอธิบายกลไกที่ตรงไปตรงมาที่สุดไนโตรเจนคือวัตถุดิบตั้งต้นคืออิฐก้อนแรกที่พืชจะเอาไปสร้างเป็นกรดอะมิโนและพอกรดอะมิโนหลายๆตัวมาเรียงต่อกันมันก็จะกลายเป็นโปรตีนในที่สุดลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าการสร้างโปรตีนเนี่ยมันเหมือนการทำขนมปังโปรตีนคือขนมปังกรดอะมิโนคือแป้งและไนโตรเจนก็คือข้าวสาลีที่เป็นวัตถุดิบหลักในการทำแป้งถ้าเรามีข้าวสาลีไม่พอหรือมีแต่คุณภาพไม่ดีเราก็ไม่มีทางทำขนมปังอร่อยๆออกมาเยอะๆได้เช่นเดียวกันเลยครับถ้าในบ่อเลี้ยงของเราขาดไนโตรเจนหรือมีในรูปที่พืชใช้ไม่ได้พืชก็ไม่สามารถสังเคราะห์โปรตีนในระดับสูงได้ดังนั้นภารกิจแรกของคนที่จะปั้นโปรตีนให้สูงคือต้องแน่ใจว่ามีไนโตรเจนในรูปที่เหมาะสมและเพียงพอให้ผำได้ใช้ตลอดเวลาครับปัจจัยต่อมาก็คือแสงกับอุณหภูมิครับแม้ว่าพืชจะต้องการแสงเพื่อสร้างอาหารแต่สำหรับผำแล้วแสงแดดจัดๆกับความร้อนสูงๆเนี่ยคือศัตรูตัวร้ายเลยมันจะทำให้พืชเครียดสังเคราะห์แสงได้น้อยลงและที่สำคัญคือมันจะเปลี่ยนจากสีเขียวสดเป็นสีเหลืองซีดซึ่งเป็นสัญญาณว่าคุณภาพกำลังตกสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดของผำก็คือแสงรำไรครับอาจจะใช้แสแลนพรางแสงสัก 50-60% ควบคู่ไปกับการรักษาอุณหภูมิน้ำให้อยู่ในช่วง 20-31 องศาเซลเซียสซึ่งเป็นช่วงที่กระบวนการต่างๆในเซลล์พืชทำงานได้ดีที่สุดทำให้มันสามารถดึงไนโตรเจนที่เราให้ไปมาใช้สร้างโปรตีนได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับหลังจากที่เราดูแลสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงมาอย่างดีแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนที่จะชี้วัดความเป็นมืออาชีพและส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพผลผลิตนั่นก็คือเทคนิคการเก็บเกี่ยวครับการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันไม่ใช่แค่การตักขึ้นมาจากบ่อแล้วจบแต่มันมีทั้งศาสตร์และศิลป์ที่ซ่อนอยู่ซึ่งจะช่วยรักษาคุณภาพและยังช่วยกระตุ้นการผลิตในรอบต่อไปได้ด้วยหัวใจของการเก็บเกี่ยวอย่างชาญฉลาดคือเราจะไม่เก็บทั้งหมด 100% ครับแต่จะเก็บแค่ประมาณ 50-70% ของพัมบนผิวน้ำเท่านั้นส่วนที่เหลืออีก 30-50% เราจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เพื่อให้มันโตต่อไปในรอบหน้าการทำแบบนี้มันดี2ต่อเลยครับ1คือมันทำให้รอบการผลิตครั้งต่อไปสั้นลงมากเพราะต้องรอเริ่มจากศูนย์และ2ซึ่งสำคัญมากในเรื่องโปรตีนคือการเก็บเอาบางส่วนออกไปมันเหมือนการตัดแต่งกิ่งไม้ครับมันจะไปกระตุ้นให้พัมธุ์ที่เหลือเร่งสร้างเนื้อเยื่อใหม่เพื่อขยายพันธุ์ซึ่งกระบวนการนี้แหละที่ต้องใช้พลังงานและดึงไนโตรเจนมาใช้เยอะมากพูดง่ายๆก็คือเรากำลังใช้เทคนิคการเก็บเกี่ยวเพื่อบังคับให้พืชเข้าสู่โหมดการสร้างโปรตีนสูงสุดโดยธรรมชาตินั่นเองครับการเดินทางสู่ผลิตภัณฑ์พรีเมียมยังไม่จบแค่ที่หน้าบ่อนะครับหนึ่งในขั้นตอนที่หลายคนมักจะมองข้ามแต่กลับเป็นตัวตัดสินราคาขายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือกระบวนการหลังการเก็บเกี่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอบแห้งครับผำสดที่สมบูรณ์แบบแค่ไหนก็อาจจะไร้ค่าที่เลยถ้าเราทำพลาดในขั้นตอนนี้
ตัวเลขนี้มีความหมายมากครับ50องศาเซลเซียสจากงานวิจัยหลายชิ้นเลยเขาพบว่านี่คืออุณหภูมิที่เหมือนเป็นจุดสมดุลที่ดีที่สุดสำหรับการอบแห้งผำเพราะมันสูงพอที่จะไล่ความชื้นออกไปได้ดีเพื่อป้องกันเชื้อราแต่ในขณะเดียวกันมันก็ต่ำพอที่จะไม่ไปทำลายสารอาหารที่บอบบางโดยเฉพาะโปรตีนกับคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นตัวชี้วัดคุณภาพที่สำคัญที่สุดการใช้อุณหภูมิที่สูงกว่านี้เช่น 60-70 องศาอาจจะแห้งเร็วจริงครับแต่เราต้องแลกมากับการสูญเสียคุณค่าและสีสันที่สวยงามไปอย่างน่าเสียดายเลยและสไลด์นี้คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดครับด้านซ้ายคือผลลัพธ์จากกระบวนการที่ถูกต้องคืออบในที่ร่มอุณหภูมิต้องไม่เกิน55องศาแล้วก็เกลี่ยบางๆให้อากาศถ่ายเทได้ดีผลที่ได้คือพัมอบแห้งที่มีสีเขียวมรกตสดใสซึ่งสีเขียวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามนะครับแต่มันคือหลักฐานที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยว่าคลอโรฟิลล์และสารอาหารต่างๆยังอยู่ครบในทางกลับกันด้านขวาคือผลลัพธ์จากการตากแดดจัดหรือใช้อุณหภูมิสูงเกินไปคลอโรฟิลล์จะถูกทำลายจนกลายเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาลซึ่งในสายตาของคนซื้อในตลาดพรีเมียมมันคือสัญญาณของสินค้าคุณภาพต่ำที่เสียคุณค่าไปแล้วและแน่นอนว่าราคาขายก็จะต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับมาถึงตรงนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมอยู่ในมือแล้วครับผ่านการเลี้ยงที่ควบคุมมาอย่างดีเก็บเกี่ยวถูกวิธีอบแห้งอย่างสมบูรณ์แบบแต่ในโลกธุรกิจสมัยใหม่คำพูดของเราอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอครับขั้นตอนสุดท้ายที่จะยกระดับสินค้าของเราจากของดีให้กลายเป็นของพรีเมียมที่น่าเชื่อถือและขายได้ราคาดีก็คือการใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์คุณภาพให้ทุกคนได้เห็นการส่งตัวอย่างไปตรวจในห้องแลบแล้วมีเอกสารใบรับรองผลการวิเคราะห์หรือที่เรียกกันว่า COA ติดไปกับสินค้ามันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้วครับแต่เป็นสิ่งจำเป็นมากๆสำหรับการเจาะตลาดบนหรือส่งออกการตรวจที่สำคัญก็มี3ส่วนหลักๆคือ 1. ตรวจเปอร์เซ็นต์โปรตีนเพื่อยืนยันจุดขายของเราเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ 2. ตรวจหาโลหะหนักปนเปื้อนพวกตะกั่วปรอดแคดเมียมซึ่งสำคัญมากสำหรับพืชน้ำที่อาจดูดซับสารพิษได้และ 3. ตรวจหาเชื้อจุลินทรีย์เพื่อรับประกันความปลอดภัยสูงสุดให้ผู้บริโภคเอกสารใบนี้มันเหมือนกับพาสปอร์ตที่เปิดประตูสู่โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆเลยครับบทสรุปจากงานวิจัยชิ้นนี้ตอกย้ำทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลยครับผลการวิจัยเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่า Wolffia globosa เป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่ยั่งยืนและมีอนาคตพร้อมด้วยคุณสมบัติทางชีวภาพและเชิงฟังก์ชันทำให้มันเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับสูตรอาหารฟังก์ชันนี่คือข้อพิสูจน์ครับว่าพัมธุ์คุณภาพสูงที่มีใบรับรองไม่ได้ถูกมองเป็นแค่วัตถุดิบเกษตรธรรมดาอีกต่อไปแต่มันถูกยกระดับขึ้นเป็นส่วนผสมมูลค่าเพิ่มที่อุตสาหกรรมอาหารและสุขภาพทั่วโลกกำลังต้องการตัวการเดินทางตั้งแต่การจัดการไนโตรเจนในบ่อจนถึงการได้ใบรับรองผลลัพธ์มาอยู่ในมือคือการเปลี่ยนพืชธรรมดาให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์พรีเมียมที่มีเรื่องราวและมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับครับอำนาจในการตั้งราคาจะกลับมาอยู่ในมือของเราในฐานะผู้ผลิตแต่คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือเมื่อมีของดีแบบนี้อยู่ในมือแล้วเราจะสร้างโมเดลธุรกิจการตลาดและการสร้างแบรนด์ยังไงเพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็นกำไรที่ยั่งยืนเราจะขายให้ใครจะสื่อสารคุณค่าของมันออกไปแบบไหนซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันต่อในการวิเคราะห์ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรงอกงามครับพื้นที่ที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกษตรยุคใหม่ไปด้วยกันที่นี่เราจะไม่ได้ทำเกษตรตามความเชื่อหรือทำตามๆกันไปนะครับแต่เราจะทำเกษตรแบบคิดเป็นระบบวางแผนยังมีหลักการเพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนให้ได้จริงสำหรับเกษตรงอกงามในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือวิธีการเพาะเลี้ยงผ่ำหรือที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Wolffia globosa เราจะมาดูกันครับว่าจะเปลี่ยนพืชดอกที่เล็กที่สุดในโลกชนิดนี้ให้กลายเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้ตั้งแต่วันแรกๆได้อย่างไรนี่แหละครับหน้าตาของ Wolffia หรือผำที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อไข่น้ำหรือไข่ผำเห็นเล็กจิ๋วแบบนี้อย่าเพิ่งดูถูกนะครับเพราะมันคือสุดยอดโรงงานผลิตชีวมวลเลยทีเดียวลองนึกภาพตามนะครับพืชชนิดนี้สามารถเพิ่มจำนวนตัวเองเป็น2เท่าได้ภายในเวลาแค่ 2-3 วันเท่านั้นเองและที่สำคัญที่สุดจุดเด่นที่ทำให้มันกลายเป็นที่จับตามองไปทั่วโลกก็คือปริมาณโปรตีนที่สูงถึง 48% ครับสูงมากจริงๆนี่แหละครับคือเหตุผลที่หลายคนยกให้มันเป็นซุปเปอร์ฟู้ดแห่งอนาคตในการวิเคราะห์ของเราวันนี้นะครับเราจะไปกันทีละสเต็ปเลยนะครับมีทั้งหมด4ส่วนหลักๆด้วยกันเราจะเริ่มจากการเลือกระบบเลี้ยงที่เหมาะสมไปสู่การออกแบบบ่อที่สมบูรณ์แบบ
จากนั้นจะไปดูสูตรอาหารต้นทุนต่ำที่ช่วยเร่งการเติบโต และปิดท้ายด้วยข้อควรระวัง หรือกับดักที่มือใหม่มักจะพลาดกันบ่อยๆครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่การตัดสินใจแรกซึ่งผมมองว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นก็คือการเลือกระบบการเพาะเลี้ยงที่เหมาะสมกับเป้าหมายของเราเพราะการตัดสินใจตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นระดับการควบคุมคุณภาพความเสี่ยงที่จะเจอไปจนถึงศักยภาพในการขยายฟาร์มของเราในอนาคตด้วย ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับผมแบ่งระบบเลี้ยงออกเป็น 3 แบบหลักๆแบบแรกคือบ่อดินข้อดีที่ชัดเจนที่สุดก็คือต้นทุนต่ำมากครับแต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือการควบคุมที่ทำได้ยากและมีความเสี่ยงสูงมากที่จะมีการปนเปื้อนจากสิ่งต่างๆในดินแบบที่ 2 คือบ่อที่ปูด้วยพลาสติก HDPE ต้นทุนจะขยับขึ้นมาหน่อยแต่สิ่งที่เราได้กลับมาคือการควบคุมคุณภาพที่ดีขึ้นมากความเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนก็น้อยลงเยอะและแบบสุดท้ายคือระบบโรงเรือนหรือระบบปิดไปเลยอันนี้ต้นทุนสูงสุดครับแต่ก็แลกมากับการควบคุมที่สมบูรณ์แบบที่สุดความเสี่ยงต่ำที่สุดซึ่งถ้าเราพูดถึงการผลิตเชิงพาณิชย์แล้วก็การควบคุมได้คือหัวใจเลยครับดังนั้นบทสรุปในส่วนแรกนี้ก็คือถ้าเราตั้งใจจะทำเป็นธุรกิจที่สร้างผลกำไรอย่างจริงจังและยั่งยืนการลงทุนในระบบที่ควบคุมปัจจัยต่างๆได้อย่างบ่อ HDPE หรือระบบโรงเรือนถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในระยะยาวครับเพราะมันหมายถึงผลผลิตที่ออกมาจะมีคุณภาพสม่ำเสมอปลอดภัยและวางแผนการเก็บเกี่ยวได้แม่นยำกว่ามากเอาละครับหลังจากที่เราเลือกระบบที่ใช่ได้แล้วทีนี้เราจะไปลงลึกในรายละเอียดกันต่อในส่วนที่ 2เราจะมาดูพิมพ์เขียวหรือแบบแปลนของบ่อเลี้ยงผำในอุดมคติกันครับว่าหน้าตาของมันควรจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจหลักการสำคัญข้อหนึ่งก่อนนะครับนั่นก็คือเรื่องของความลึกสังเคราะห์แสงฟังดูอาจจะวิชาการไปนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วมันง่ายมากพูดง่ายๆก็คือผำเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดเพื่อการเจริญเติบโตดังนั้นบ่อของเราต้องตื้นพอที่แสงแดดจะส่องลงไปถึงผำทุกต้นได้อย่างทั่วถึงนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ผำทุกต้นสามารถสร้างอาหารและเติบโตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดและจากหลักการเมื่อสักครู่นะครับมันก็จะนำมาสู่ปัจจัยสำคัญ4ข้อในการสร้างบ่อครับข้อแรกความลึกของน้ำควรจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 เซนติเมตรเท่านั้นครับตื้นๆแค่นี้พอข้อ2วัสดุปูบ่อแนะนำให้ใช้พลาสติกทึบแสงโดยเฉพาะสีดำจะดีมากเพราะมันช่วยดูดซับและรักษาอุณหภูมิของน้ำให้คงที่แถมยังช่วยป้องกันการเกิดตะไคร่น้ำได้ด้วยข้อ3น้ำในบ่อต้องนิ่งหรือไหลช้ามากๆครับเพราะผำบ่อบางมากถ้ามีกระแสน้ำแรงมันจะแตกกระจายหมดและข้อสุดท้ายคือการป้องกันลมอาจจะใช้ตะข่ายขึงรอบๆบ่อก็ได้เพื่อไม่ให้ลมพัดผ่านไปกองรวมกันอยู่แค่มุมใดมุมหนึ่งครับนอกจากโครงสร้างบ่อแล้วยังมีอีก2ค่าที่เราต้องควบคุมให้ดีที่สุดนะครับตัวแรกคืออุณหภูมิน้ำช่วงที่ดีที่สุดสำหรับผำจะอยู่ที่ระหว่าง 20-30 องศาเซลเซียสและตัวที่2ที่สำคัญไม่แพ้กันคือค่า pH ของน้ำควรจะคุมให้อยู่ในช่วง 5-7 การรักษาค่า2ตัวนี้ให้คงที่จะเป็นตัวเร่งให้ผำเติบโตได้อย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดดเลยครับพอเรามีบ้านที่ดีให้ผำอยู่แล้วก็ถึงเวลามาดูเรื่องของอาหารกันบ้างครับการมีอาหารหรือธาตุอาหารที่ถูกต้องเนี่ยไม่ใช่แค่จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับแต่มันยังส่งผลโดยตรงต่อการเพิ่มปริมาณโปรตีนในตัวผำให้สูงขึ้นอีกด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานเลยก็คือแบบนี้ครับโปรตีนไม่ว่าจะในพืชหรือในสัตว์องค์ประกอบสำคัญของมันคือกรดอะมิโนและโครงสร้างของกรดอะมิโนเนี่ยมันมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบหลักดังนั้นยิ่งเราสามารถจัดการให้มีไนโตรเจนในรูปแบบที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ดีเท่าไหร่ปริมาณโปรตีนในผลผลิตของเราก็จะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วยมันเป็นสมการที่ตรงไปตรงมามากครับทีนี้มาดูวิธีทำน้ำปุ๋ยหรืออาหารสำหรับผำแบบง่ายๆที่ต้นทุนต่ำกันครับเราสามารถใช้แหล่งไนโตรเจนได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์หมักอย่างมูลไก่หรือจะใช้ปุ๋ยเคมีอย่าง NPK ก็ได้หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ครับไม่ว่าจะใช้อะไรเราต้องปล่อยให้มันย่อยสลายหรือละลายน้ำจนสมบูรณ์ก่อนอย่างถ้าใช้มูลสัตว์ก็อาจจะหมักไว้สัก7 วันจากนั้นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือต้องกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆเท่านั้นห้ามให้มีกากหรือตะกอนปนลงไปในบ่อเด็ดขาดเพราะมันจะทำให้น้ำเน่าเสียได้แล้วเราก็ค่อยๆเติมน้ำปุ๋ยใสๆนี้ลงไปในบ่อทีละน้อยทุกๆ 5-7 วันครับนี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับมือใหม่ที่ผมอยากให้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับให้เราคอยสังเกตสีของน้ำในบ่ออยู่เสมอเป้าหมายของเราคือการรักษาสีของน้ำให้เป็นเหมือนสีชาอ่อนๆซึ่งมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าตอนนี้ในบ่อมีธาตุอาหารในปริมาณที่กำลังพอดีไม่มากและไม่น้อยเกินไปถ้าเห็นว่าน้ำเริ่มเข้มหรือขุ่นให้หยุดเติมทันทีครับเพราะนั่นที่สัญญาณอันตรายแล้วเอาละครับ
เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วซึ่งเป็นส่วนที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆโดยเฉพาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเราจะมาพูดถึงกับดักหรือข้อผิดพลาดที่มือใหม่มักจะเจอแล้วก็มักจะทำให้ท้อใจจนเลิกไปเสียก่อนเพื่อที่เราจะได้รู้ทันและหลีกเลี่ยงมันได้ครับข้อผิดพลาดข้อแรกเลยคือเรื่องกระแสน้ำแรงเกินไปอันนี้จะทำให้แพผำที่ลอยอยู่บนผิวน้ำแตกกระจายแล้วก็ไม่โตครับ2คือการปล่อยปละละเลยศัตรูพืชโดยเฉพาะพวกหอยกับแมลงบางชนิดพวกนี้สามารถกินผำของเราจนหมดบ่อได้ในเวลาไม่นานเลย3อันนี้เจอบ่อยมากคือการเก็บเกี่ยวมากเกินไปหรือเก็บจนหมดบ่อซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์เลยครับและข้อสุดท้ายคือการไม่เคยตรวจสอบค่า pH ของน้ำเลยปล่อยให้มันแกว่งไปมาซึ่งการที่ค่า pH ไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะทำให้ผำไม่สามารถดูดซึมธาตุอาหารที่เราเติมลงไปได้และการเติบโตก็จะหยุดชะงักในที่สุดครับและนี่คือภาพที่ช่วยย้ำเตือนหลักการเก็บเกี่ยวที่ถูกต้องและยั่งยืนที่สุดครับในการเก็บแต่ละครั้งให้เราเก็บผลผลิตไปแค่ประมาณ 60-70% ของทั้งหมดเท่านั้นและต้องเหลือส่วนที่เหลืออีก 30-40% ไว้ในบ่อเสมอส่วนที่เหลือนี้แหละครับที่จะทำหน้าที่เป็นแม่พันธุ์และขยายจำนวนกลับมาจนเต็มบ่ออีกครั้งได้อย่างรวดเร็วนี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้เรามีผลผลิตเก็บเกี่ยวได้อย่างต่อเนื่องไม่มีวันหมดครับโดยสรุปแล้วหัวใจของความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงผำในเชิงพาณิชย์นั้นๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคช่วยหรือดวงเลยนะครับแต่มันคือเรื่องของวิทยาศาสตร์และการจัดการล้วนๆมันคือการสร้างระบบที่เราสามารถควบคุมได้มีความเสถียรและมีธาตุอาหารที่เหมาะสมอย่างสม่ำเสมอถ้าเราทำ3สิ่งนี้ได้ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลแล้วครับและมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่น่าคิดนะครับว่าในยุคที่โลกของเรากำลังเผชิญกับความท้าทายเรื่องความมั่นคงทางอาหารและกำลังมองหาแหล่งโปรตีนที่ยั่งยืนเจ้าพืชขนาดจิ๋วชนิดนี้จะมีศักยภาพพอที่จะกลายเป็นหนึ่งในแหล่งอาหารที่ยิ่งใหญ่แห่งอนาคตของมนุษยชาติได้หรือไม่เอาล่ะครับลองไปสร้างบ่อทดลองเล็กๆของตัวเองกันดูได้เลยและสำหรับเกษตรงอกงามในตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันต่อในเรื่องของเทคนิคการเพิ่มปริมาณโปรตีนในผำให้สูงที่สุดรวมถึงวิธีการเก็บเกี่ยวและจัดการหลังการเก็บเกี่ยวในระดับมืออาชีพอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับลองนึกภาพตามนะครับพืชที่เล็กที่สุดในโลกแต่กลับมีศักยภาพในการสร้างกำไรได้อย่างมหาศาลนี่คือพิมพ์เขียวธุรกิจที่เราจะมาถอดรหัสกันครับว่าจะเปลี่ยนพัมหรือวูฟเฟียโกลโบซาให้กลายเป็นระบบทำเงินที่ยั่งยืนและขยายขนาดได้ยังไงนี่คือคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะครับผำเนี่ยเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกแต่ความจริงที่ส่วนทางกันก็คือเกษตรกรจำนวนมากกลับล้มเหลวไม่สามารถสร้างกำไรที่ต่อเนื่องจากมันได้ทำไมกันล่ะครับพืชที่ดูเหมือนจะเลี้ยงง่ายขนาดนี้ทำไมถึงทำเงินได้ยากนักนี่คือปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ครับเอาละครับนี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันเราจะเริ่มจากการไขปริศนาเรื่องการทำกำไรกันก่อนจากนั้นไปดูกันว่ามีเส้นทางสู่ความสำเร็จแบบไหนบ้างแล้วค่อยลงลึกไปที่ระบบฟาร์มแบบมืออาชีพและปิดท้ายด้วยการไปให้ถึงเป้าหมายสูงสุดนั่นก็คือมาตรฐานออร์แกนิกครับนี่แหละครับคือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดเลยพวกเขาเลี้ยงผำเหมือนปลูกผักสวนครัวหลังบ้านคือทำไปตามความเคยชินแต่การจะสร้างกำไรที่แท้จริงได้นั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับเปลี่ยนจากการเป็นคนสวนมาเป็นสถาปนิกที่ออกแบบระบบที่เราสามารถควบคุมคุณภาพได้ทุกอย่างไม่ใช่แค่การปลูกแล้วก็รอลุ้นไปวันๆเอาละครับมาถึงทางแยกที่ผมบอกได้เลยว่าสำคัญที่สุดก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรก็ตามเราต้องตอบคำถามข้อนี้ให้ได้ก่อนครับว่าเราจะสร้างธุรกิจแบบไหนการเลือกโมเดลธุรกิจที่ถูกต้องตั้งแต่ต้นเนี่ยคือตัวตัดสินเลยนะครับว่าจะรุ่งหรือจะร่วงลองดูตารางนี้นะครับมันคือ3เส้นทางหลักสู่ความสำเร็จทางแรกคือขายสดรายวันนึกภาพตามนะครับเราเก็บผำสดใหม่ทุกเช้าส่งตรงถึงร้านอาหารเพื่อสุขภาพหรือตลาดใกล้บ้านโมเดลนี้เน้นกระแสเงินสดครับให้มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันทางที่2อบแห้งพรีเมียมอันนี้คือการเล่นเกมที่เน้นกำไรสูงเราแปรรูปผำเป็นผงแล้วขายออนไลน์ให้กับกลุ่มคนรักสุขภาพโดยตรงและทางที่3ผู้ผลิตมืออาชีพหรือ OEM คือการสเกลธุรกิจให้ใหญ่ไปเลยครับผลิตเป็นวัตถุดิบคุณภาพสูงส่งให้โรงงานอาหารเสริมเห็นไหมครับว่าแต่ละทางเนี่ยมีเป้าหมายและวิธีการที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยและนี่คือตัวเลขที่อาจจะเปลี่ยนความคิดของหลายคนไปเลยนะครับแค่เราแปรรูปจากผำสดไปเป็นผำอบแห้งพรีเมียมเนี่ยเราสามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าได้ถึง 3-5 เท่า
ใช่ครับฟังไม่ผิดจากผัมสดกิโลกรัมละ100อาจจะกลายเป็น500 บาทได้สบายๆนี่แหละครับไม่ใช่แค่การทำฟาร์มแต่มันคือการสร้างมูลค่าเพิ่ม พอเราเลือกเส้นทางธุรกิจของเราได้แล้วนะครับทีเนี้ยก็ถึงเวลาสร้างเครื่องมือที่จะพาเราไปให้ถึงเป้าหมาย นั่นก็คือระบบฟาร์มแบบมืออาชีพย้ำนะครับว่าไม่ใช่สวนหลังบ้านธรรมดาและนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับที่จะแยกว่าใครจะได้ไปต่อ และใครที่จะต้องยอมแพ้ไปกลางทาง ภาพนี้สรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับด้านซ้ายคือวิธีของมือสมัครเล่นที่ทำงานด้วยการคาดเดาเทปุ๋ยลงบ่อไปตรงๆแล้วก็หวังว่ามันจะดีขึ้นแต่ด้านขวาคือมืออาชีพครับที่ทำงานด้วยข้อมูลทุกอย่างเป็นระบบมีการเตรียมน้ำในบ่อพักมีบ่อแม่พันธุ์ต่างหากแต่หัวใจที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพวกเขาวัดและบันทึกข้อมูลทุกวันครับเพราะมันมีกฎง่ายๆเลยคือถ้าเราวัดผลมันไม่ได้เราก็จัดการมันไม่ได้ครับทีนี้ถ้าเราจะสร้างฟาร์มขนาดสัก1 ไร่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะขุดบ่อเลี้ยงผำเต็มพื้นที่นะครับดูภาพนี้สิครับพื้นที่ผลิตจริงๆเนี่ยมีแค่ประมาณ 62% เท่านั้นแต่ส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ 15% ที่ต้องถูกกันไว้เป็นบ่อพักน้ำและระบบกรองชีวภาพเนี่ยแหละครับคือห้องเครื่องของฟาร์มเราเลยและนี่คือเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดครับบ่อพักน้ำลองคิดว่ามันคือห้องครัวของฟาร์มเรานะครับเราจะปรุงน้ำในบ่อนี้ให้ได้สูตรที่สมบูรณ์แบบที่สุดก่อนทั้งค่า pH ทั้งสารอาหารต่างๆแล้วค่อยส่งอาหารที่ดีที่สุดนี้เข้าไปในบ่อเลี้ยงจริงนี่คือการควบคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นทางไม่ใช่การวิ่งไปแก้ปัญหาที่ปลายทางครับค่าแรกที่เราต้องวัดทุกวันเหมือนวัดไข้คนไข้เลยนะครับคือค่า EC หรือค่าการนำไฟฟ้าในน้ำพูดง่ายๆมันคือตัวที่บอกเราว่าอาหารในน้ำเนี่ยมันเข้มข้นแค่ไหนถ้าน้อยไปผำก็ไม่อิ่มแต่ถ้ามากเกินไปผำก็จะน็อกน้ำปุ๋ยแล้วก็ตายได้เราจึงต้องคมค่านี้ให้อยู่ในช่วง 1.0 ถึง 1.8 เสมอเพื่อให้ผำโตได้ดีที่สุดและมีโปรตีนสูงที่สุดครับและอีกค่าหนึ่งที่ต้องวัดคู่กันเสมอขาดกันไม่ได้เลยก็คือค่า pH หรือความเป็นกรดด่างของน้ำครับถ้า EC คือปริมาณของอาหารใช่ไหมครับ pH ก็เปรียบเสมือนช้อนที่ผำจะใช้ตักอาหารนั่นแหละครับถ้าค่า pH ไม่เหมาะสมต่อให้เราใส่อาหารลงไปเต็มบ่อผำก็กินไม่ได้ครับดังนั้นเราต้องรักษาระดับให้อยู่ที่ 6.5 ถึง 7.5 เพื่อให้ผำสามารถดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและเมื่อระบบฟาร์มของเราเริ่มนิ่งแล้วเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเป้าหมายถัดไปที่จะยกระดับธุรกิจของเราไปอีกขั้นเลยก็คือการไปให้ถึงมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ซึ่งนี่คือกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูสู่ตลาดพรีเมียมที่มีกำลังซื้อสูงครับการจะได้การรับรองมาเนี่ยมันมีกฎเหล็กอยู่ไม่กี่ข้อที่เราต้องทำให้ได้ครับ1คือแหล่งน้ำต้องสะอาดปลอดภัยจากสารปนเปื้อน2คือปุ๋ยที่ใช้ต้องเป็นอินทรีย์ 100% 3คือพื้นที่ต้องปลอดการใช้สารเคมีต้องห้ามมาแล้วอย่าง101 ปีและข้อที่4ซึ่งผมมองว่าสำคัญที่สุดเลยคือต้องมีบันทึกการทำงานทุกขั้นตอนครับเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นได้ว่าของเราดีจริงปลอดภัยจริงและตรวจสอบย้อนกลับได้เส้นทางสู่การรับรองอาจจะดูเหมือนซับซ้อนนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีขั้นตอนของมันชัดเจนเลยขั้นแรกคือการเตรียมตัวจัดการฟาร์มและเตรียมเอกสารให้พร้อมตามมาตรฐานเมื่อพร้อมแล้วก็ยื่นใบสมัครอย่างเป็นทางการจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจประเมินที่หน้าฟาร์มของเราจริงๆและเมื่อทุกอย่างผ่านเกณฑ์เราก็จะได้รับใบรับรองมาเป็นเวลา1 ปีซึ่งเราก็ต้องรักษามาตรฐานเพื่อต่ออายุไปเรื่อยๆในทุกปีครับและนี่แหละครับคือเป้าหมายของเราตราออร์แกนิกไทยแลนด์นี่ไม่ใช่แค่สติ๊กเกอร์สวยๆนะครับแต่มันคือพาสปอร์ตชั้นดีที่จะพาผลผลิตของเราเข้าไปสู่ตลาดพรีเมียมและที่สำคัญไปกว่านั้นมันคือคำมั่นสัญญาที่เรามอบให้กับผู้บริโภคครับว่าทุกคำที่เขาทานเข้าไปนั้นปลอดภัยและมีคุณภาพสูงสุดจริงๆสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คืออนาคตของการเกษตรยุคใหม่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราปลูกอะไรอีกต่อไปแล้วแต่มันอยู่ที่ว่าเราสร้างระบบอะไรขึ้นมาต่างหากนี่คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนผำซูเปอร์ฟู้ดขนาดจิ๋วให้กลายเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในเกษตรงอกงามพื้นที่สำหรับองค์ความรู้เกษตรเชิงลึกที่จะพาเกษตรกรไทยไปสู่การทำจริงกำไรจริงและเติบโตอย่างยั่งยืนครับหลายท่านที่ติดตามกันมาน่าจะเริ่มต้นเลี้ยงผำในบ่อเล็กๆสำเร็จแล้วแต่คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือเราจะสเกลมันขึ้นยังไงจะเปลี่ยนจากฟาร์มหลังบ้านให้กลายเป็นโรงงานผลิตโปรตีนมูลค่าสูงได้ยังไงในตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้เราจะก้าวข้ามขั้นจากฟาร์มทั่วไปสู่มาตรฐานระดับอุตสาหกรรมที่ส่งออกได้จริงนี่คือแผนที่สำหรับคนที่มองเห็นอนาคตและพร้อมจะไปต่ออย่างจริงจังครับประโยคนี้ไม่ใช่คำพูดที่สวยหรูเกินจริงเลยนะครับในยุคที่โลกทั้งใบกำลังมองหาโปรตีนทางเลือกที่ยั่งยืนพัมหรือวอลเฟียของเรานี่แหละครับคือหนึ่งในคำตอบที่ดีที่สุดและวันนี้เราจะมาถอดพิมพ์เขียวกันครับว่าจะสร้างโรงงานโปรตีนที่ว่านี้ให้เติบโตในสเกลอุตสาหกรรมได้อย่างไรก่อนอื่นเรามาดูกันให้ชัดๆครับว่าฟาร์มทั่วไปกับฟาร์มระดับมืออาชีพที่ส่งออกได้เนี่ยมันต่างกันตรงไหนครับความแตกต่างที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ขนาดนะครับแต่อยู่ที่ระบบและวินัยสังเกตดูนะครับฟาร์มมืออาชีพจะแยกโซนแม่พันธุ์ชัดเจนเพื่อควบคุมพันธุกรรมให้ดีที่สุดเขาจะใช้ระบบน้ำหมุนเวียนเพื่อความเสถียรของสภาพแวดล้อมและที่สำคัญที่สุดเลยคือการบันทึกข้อมูลทุกวันครับนี่ไม่ใช่แค่การจดบันทึกเล่นๆนะครับแต่มันคือเครื่องมือสร้างความน่าเชื่อถือและเป็นสิ่งที่ใช้อัปเกรดมูลค่าสินค้าของเราเอาละครับจุดเริ่มต้นของการเป็นมืออาชีพจริงๆคือการที่เราต้องควบคุมสภาพแวดล้อมให้ได้แบบเบ็ดเสร็จซึ่งนั่นก็หมายถึงการก้าวเข้าสู่ระบบโรงเรือนนั่นเองครับจริงอยู่ครับว่าบ่อกลางแจ้งมันให้ผลผลิตได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันให้ไม่ได้ก็คือความสม่ำเสมอซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ตลาดพรีเมียมและตลาดส่งออกต้องการลงทุนทำโรงเรือนอาจจะดูเหมือนใช้เงินเยอะในตอนแรกแต่จริงๆแล้วมันคือการซื้อความแน่นอนครับเราสามารถควบคุมผลผลิตให้มีคุณภาพเป๊ะๆเท่ากันทุกรอบปลอดภัยจากฝุ่นแมลงหรือเชื้อราซึ่งเงื่อนไขพวกนี้แหละครับที่ทำให้เราเป็นคนกำหนดราคาขายได้ไม่ใช่รอให้ตลาดมากำหนดให้เราพอเข้ามาอยู่ในโรงเรือนแล้วเนี่ยการควบคุมไม่ใช่ทางเลือกนะครับแต่เป็นข้อบังคับเลยเราต้องจัดการเรื่องแสงให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมคือพรางแสงประมาณ 50-70% อาจจะใช้เฉดเนี่ยช่วยคุมอุณหภูมิให้อยู่ในช่วง 25-32 องศาเซลเซียสซึ่งเป็นช่วงที่ผำโตดีที่สุดและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการป้องกันการปนเปื้อนอาจจะต้องมีระบบประตู2ชั้นหรือม่านอากาศกั้นทั้งหมดนี้คือพื้นฐานของมาตรฐาน GMP ที่ลูกค้าใหญ่ๆหรือผู้ส่งออกใช้เป็นเกณฑ์ในการเลือกคู่ค้าเลยครับและนี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับระดับโปรเลยครับฟาร์มอุตสาหกรรมเขาไม่ได้คิดแค่เรื่องการปลูกแต่เขาคิดถึงกระบวนการผลิตทั้งระบบการวางผังแบบ one way flow หรือทางเดียวนี่แหละครับที่จะทำให้ทุกขั้นตอนตั้งแต่เตรียมน้ำเลี้ยงเก็บเกี่ยวจนถึงแพ็คของไม่เกิดการปนเปื้อนย้อนกลับไปกลับมามันคือการออกแบบความสะอาดและความปลอดภัยตั้งแต่แรกเลยต่อจากโครงสร้างโรงเรือนเราจะไปดูกันที่ส่วนที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของฟาร์มนั่นก็คือระบบการจัดการน้ำครับซึ่งสำหรับฟาร์มสเกลใหญ่แล้วมันเป็นมากกว่าแค่ตัวกลางในการเลี้ยงแต่มันคือระบบนิเวศทั้งระบบที่เราต้องบริหารจัดการให้ได้เมื่อไหร่ที่ฟาร์มของเราใหญ่เกิน500ตารางเมตรขึ้นไปการเปลี่ยนน้ำแบบเดิมๆจะกลายเป็นจุดอ่อนทันทีเลยครับทั้งเปลืองน้ำเปลืองแรงและคุณภาพน้ำก็ไม่นิ่งนี่แหละครับคือจุดที่ระบบน้ำหมุนเวียนหรือที่เรียกกันว่า RAS เข้ามาเปลี่ยนเกมมันคือการสร้างระบบนิเวศปิดในฟาร์มของเราเองทำให้เราคุมคุณภาพน้ำได้แบบสมบูรณ์ 100% ดูเผินๆอาจจะดูเหมือนซับซ้อนนะครับแต่จริงๆแล้วหลักการของมันมีไม่กี่ขั้นตอนเองครับคือ 1. ดึงน้ำใช้แล้วออกมา 2. เอาไปกรองตะกอนของเสียชิ้นใหญ่ออกก่อน 3. ส่งต่อไปให้จุลินทรีย์ดีในถังกรองชีวภาพช่วยย่อยสลายของเสียที่มองไม่เห็นอย่างพวกแอมโมเนียและสุดท้ายก็แค่เติมออกซิเจนเข้าไปก่อนส่งน้ำดีกลับเข้าบ่อนั่นเองครับทีเนี้ยคำถามสำคัญก็คือแล้วทำไมเราต้องลงทุนทำอะไรที่มันดูยุ่งยากซับซ้อนแบบนี้ด้วยล่ะเปลี่ยนน้ำแบบเดิมไม่ได้เหรอคำตอบก็คือเพราะ RAS ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายครับแต่มันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนชัดเจนมากข้อแรกเลยคือมันลดความเสี่ยงจากการสะสมของสารพิษต่างๆทั้งโลหะหนักและแอมโมเนียข้อ2คือมันสร้างคุณภาพที่คงที่ทำให้ปริมาณโปรตีนในผักของเราสูงสม่ำเสมอและข้อ3คือมันสร้างความน่าเชื่อถือเพราะเป็นระบบที่ตรวจสอบย้อนกลับได้ทั้งหมดนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้เราขายของได้ในราคาที่สูงขึ้นมากโอเคพอเรามีฮาร์ดแวร์ที่ดีอย่างโรงเรือนและระบบน้ำแล้วยังไม่พอนะครับเราต้องมีซอฟต์แวร์ที่ดีด้วยซอฟต์แวร์ที่ว่านี้ก็คือระเบียบปฏิบัติหรือโปรโตคอลที่จะเปลี่ยนระบบของเราให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงที่ผลิตซ้ำได้จริงแม่พันธุ์นี่คือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของฟาร์มเลยนะครับในระดับอุตสาหกรรมเราจะไม่มีทางปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาเด็ดขาดแต่เราจะจัดการอย่างเป็นระบบเลยตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สุดการแยกบ่อดูแลเป็นพิเศษ
และที่สำคัญคือต้องมีบ่อกักกันโรคเสมอ เวลาที่จะนำพันธุ์ใหม่ๆจากข้างนอกเข้ามาในฟาร์ม ตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ เป็นคำเตือนที่สำคัญมากๆ เพราะผัมเนี่ยมีความสามารถพิเศษในการดูดซับสารต่างๆ ในน้ำได้ดีเยี่ยม ซึ่งมันก็เหมือนดาบสองคมครับ ถ้าในน้ำมีโลหะหนักที่เป็นพิษ มันก็จะดูดซับเข้ามาด้วย ดังนั้นการเลือกแหล่งน้ำและการส่งน้ำไปตรวจคุณภาพก่อนเริ่มทำฟาร์ม เป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ ในโลกของฟาร์มอุตสาหกรรมนะครับสิ่งที่พูดได้ดังกว่าคำพูดก็คือข้อมูลครับการบันทึกค่าต่างๆทุกวันไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อแต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังในการควบคุมคุณภาพการตรวจสอบย้อนกลับและที่สำคัญมันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าทำให้เราสามารถขายสินค้าในเกรดพรีเมียมได้เอาละครับเมื่อเราทำทุกอย่างมาอย่างเป็นระบบมีมาตรฐานสากลรองรับแล้วทีนี้เรามามองภาพใหญ่กันบ้างว่าปลายทางของความพยายามทั้งหมดนี้มันสามารถพาเราไปได้ไกลแค่ไหนบนเวทีโลกนี่คือมูลค่าตลาดโลกของโปรตีนจากแหนเป็ดและผำในปี 2024 ครับหรือคิดเป็นเงินไทยก็หลายพันล้านบาทเป็นตัวเลขที่บอกเราชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่แค่พืชพื้นบ้านอีกต่อไปแล้วแต่มันคือสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีมูลค่ามหาศาลในตลาดโลกความต้องการมหาศาลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับแต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยเมกะเทรนด์ของโลกทั้งเรื่องสุขภาพกระแสพลันเบสการลงทุนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมหรือ ESG ซึ่งพัมของเราเนี่ยตอบโจทย์ครบทุกข้อเลยครับและนี่คือข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของเราครับประเทศไทยมีสภาพอากาศที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในการเพาะเลี้ยงผำสายพันธุ์วอร์เฟียโกลโบซาซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ตลาดต้องการมากที่สุดนั่นหมายความว่าเรามีศักยภาพเต็มเปี่ยมที่จะเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกได้เลยและจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือการยอมรับจากหน่วยงานกำกับดูแลด้านอาหารทั่วโลกครับทั้งในยุโรปและอเมริกาต่างก็ให้การรับรองแล้วซึ่งนี่คือการเปิดประตูสู่ตลาดส่งออกอย่างเป็นทางการและสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในวงกว้างได้อย่างสมบูรณ์ถ้าเรามองย้อนกลับไปตลอดทั้ง5ตอนที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นเส้นทางที่ชัดเจนมากจากการเริ่มต้นทำความเข้าใจพืชเล็กๆชนิดนี้การสร้างระบบพื้นฐานการพัฒนาคุณภาพเพื่อสร้างรายได้และในวันนี้คือการยกระดับสู่สเกลอุตสาหกรรมเพื่อก้าวไปสู่ตลาดโลกสุดท้ายนี้สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือผำมีศักยภาพเป็นได้มากกว่าแค่อาหารพื้นถิ่นนะครับแต่มันอาจเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่สามารถสร้างโอกาสและรายได้มหาศาลให้กับเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืนบนเวทีโลกจริงๆครับ